สวัสดีค่ะจ้าจ๋าสุธารัตน์ค่ะก็รับบทเวลานี้ค่ะค่ะสวัสดีค่ะนิกิต้าค่ะนิกิต้าพาคินค่ะรับบทเป็นซีค่ะในเรื่องเป็นซีนที่ซีไปขายหนังสั้นให้กับบริษัทของร้านนี้ซึ่งวันนั้นร้านนี้ก็อยู่ในห้องประชุมด้วยจังหวะที่ขายงานอยู่แล้วจ๋าต้องเดินมาเปิดตัวซีนใหญ่มากคุณนะเดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะแล้วคือประเด็นคืออะไรว่ามองวิวอยู่แล้วก็หันมาเดี๋ยวก่อนค่ะใช่ยิ่งใหญ่เลยก็คือซีนนั้นก็คือเป็นลูกคุณหนูจริงๆลูกเจ้าของประธานบริษัทจริงๆรู้สึกชอบพาร์ทนั้นด้วยเหมือนแบบเราได้เปิดตัวว่าเราถูกนะเราทำงานแบบเป๊ะไหมเธอเป๊ะหรือเปล่าเธอพร้อมที่จะทำงานกับเราหรือเปล่าเดี๋ยวก่อนค่ะวันนั้นฉากนั้นถ่ายนานอยู่นะคะเพราะว่ามันเก็บหลายคนมากแล้วก็ มันก็แอบตลกอยู่เหมือนกันว่าแบบคือบทเขาก็เขียนมาว่าแบบคนมาแคสไม่ตรงปกบ้างมีแบบเป็นแฟนคลับของไอซ์ที่เขาสมัยเล่นหนังโป๊อย่างเงี้ยแบบผมชอบคุณไอซ์มากเลยนะครับเดี๋ยวผมขอหน่อยได้ไหมครับขอหอมแก้มขอกอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเขาเล่นมือกันด้วย แล้วเราก็แบบเหมือนกันตัวพี่เต้กับพี่จาวันนั้นก็ค่อนข้างเครียดนิดนึงเพราะว่ามันเป็นบทที่มันต้องแบบมันเป็นบทของในหนังสั้นนะคะที่มันจะมีแบบใช้ความรุนแรงนิดนึงในเรื่องเพศอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบก็เหนื่อยกันอยู่วันนั้นใช่แต่ส่วนตัวหนูชอบนะชอบนั่งดู ชอบซีนนี้มากเพราะว่ามัมแล้วก็มัมจำเลยของชอบทั้งนั้นก็ซีนนั้นก็ไม่มีอะไรค่ะ enjoy eating มากๆไม่มีความเครียดใดๆเลยทุกคนแบบ enjoy สุดๆพี่เต้ก็แฮปปี้กับการกินมาก หยุดกินสักทีคือของมันไม่คอนเข้าใจไหมคือพี่ตีบีบมาว่าพอแอคชั่นเนี่ยเราลุยกันเลยนะเรากินกันเลยนะเอากินได้เลยแล้วก็นักแสดงก็ทำตามบีฟค่ะตามบีฟเลยก็คือแอคชั่นปุ๊บคีบลืมไดอะล็อก ทำดีที่สุดไม่คุยกันแล้วกินอกหักอกหักเลยนี่อกหักอ่ะพอดีแฟนเก่าเราไปหนีไปแต่งงานกับผู้ชายอ่ะใช่ก็เลยไปดามใจด้วยการซิปไวน์อยู่ที่รูฟท็อปนะคะแล้วเราก็เลยแบบหาโอกาสเข้าไปลองคุยกับเขาคือคิดดูนั่งคุยกันอยู่ดีๆไปโผล่ทะเลห่างจริงนี้ฉากนั้นมีอุปสรรคนิดหน่อยค่ะเพราะว่ามันเป็นซีนพระอาทิตย์ขึ้นแต่ความจริงคือเราถ่ายกันตอนเย็นแล้วยุงใช่หรือว่าจะพูดยุงหาม คือตอนถ่ายอยู่มันกัดเยอะมากคือได้ยินเสียงเลยแต่ว่าแบบตอนนั้นแบบแอคชั่นมาแล้วทุกอย่างก็แบบไปค่ะพี่ซีสู้เขานะพี่แล้วแบบถ่ายอยู่ดีนะมันรับข้างหลังกล้องมันรับข้างหลังแล้วยุงอยู่ตรงเนี้ยเป็นกลุ่มเลยอยู่อย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบอย่างเงี้ยเราภาพที่หนูเห็นอะคือหนูต้องเห็นการที่ยุงแบบบินเกาะหน้าพี่ตาแล้วทำอะไรไม่ได้อะพี่นึกออกว่าคือมันกัดคือมันยุบยิบไปทั้งตัวแล้วก็อยู่เงี้ยตอนนั้นคือแบบแอบเครียดอยู่นะเพราะว่าคือแบบในหัวมันไม่เอาอะไรแล้วอ่ะมันยุงใช่ยุงคือมันเกาไม่ได้มันทำอะไรไม่ได้แล้วมันแบบคือยุงตอมอะไรก็เครียดอยู่ตอนนั้นว่าแบบมันภาพมันจะสวยไหมคือสีหน้าเราจะออกมาเป็นยังไงเพราะมันข้างคันนัดลงแล้วก็ยิ่งดีกว่าด้วยก็กัดว่าให้อยู่เฉยๆพี่เซนเก่งพี่จาลืมชื่อหลงชื่อกันไปหมดแล้วรู้สึกพี่จาเก่งมากที่แบบเหมือนแค่แบบหลับตานึกภาพตามสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆแล้วแบบเขาก็อินกับฉากนั้นได้ดีมากๆเลยค่ะก็คือทำออกมาได้ดีมากซีนที่ร้านพี่อ้อคือทางเรื่องอ่ะพี่เต้เล่นเครียดมาตลอดเลยเป็นคนที่เล่นบทหนักที่สุดเลยแต่พอมันเป็นฉากนั้นคือเราได้เห็นแบบพี่เต้เล่นบทแนวคอมเมดี้บ้างซึ่งรู้สึกว่ามันพี่เต้เล่นน่ารักมากเลยอ่ะน่ารักมากๆซึ่งหนูเข้าไปหนูก็แบบโหมดใหม่ไม่เคยเห็นเล่นกับหนูอยู่ดีๆก็ไม่โอเคเลยหนูก็แบบเอามาจากไหน ก็จะตัดเข้าเป็นมาลานีรู้ว่าเวิร์กช็อปแล้วเขาเกิดทะเลาะวิวาทกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
มาสอนวิธีเวิร์กช็อปให้เรา ว่ามันทำยังไงมันถึงจะถูกต้องถ้ามายูถึงเวิร์กช็อปเป็นอย่างนั้นยูแบบไม่ขออนุญาตร่างกายเขากันก่อนเลย แล้วก็มาแบบสอนพี่ซีว่ามาเดี๋ยวร้านนี้สอนให้เองว่าทำยังไง มันเป็นเวิร์กช็อปที่นำไปสู่เลิฟซีน ตื่นเต้นมากคือเอาจริงๆไม่ค่อยมีสติอยู่กับเนื้อกับตัวเท่าไหร่ คือแบบกำลังคิดอยู่ ไม่ดูอะไร บท อะ บทพูด จับแขน ปากจูบ ตอนที่ถ่ายอ่ะสังเกตไม่มองอย่างอื่นเลยนะ แล้วหนูมองอะไร ไม่ถ่ายอย่างเงี้ยแล้วไม่ดูอย่างอื่นเลยอ่ะ แล้วเป็นไงกัน เป็นเลิฟซีนครั้งแรกในชีวิตของหนูเลย โถ มันก็แบบก็ตื่นเต้นอยู่แล้วแต่ว่าก็โชคดีที่ได้เข้ากระจ๋าเพราะว่าเราก็เคยร่วมงานกันมาก่อน มันก็มีความเสน่ห์ใจสบายใจที่จะอันนี้ด้วยกันเนาะแล้วเรามองอะไร ตามนั้นค่ะ แล้วเรามองอะไรปากยังมีสีอยู่ไหม คือถ้าจะกัดปากขนาดเนี้ยใช้ฟันขบเลย เอาฟันกัดอย่างนี้เลยอย่างเงี้ยอย่างนี้เลย ไม่ต้องได้เหรออุ้ยได้เลยเหนื่อยอ่ะเหนื่อยแล้วอ่ะหมดแล้วค่ะขอบคุณค่ะ แต่ฉากนี้แล้วเป็นฉากที่หนูรู้สึกว่าหนูแบบดุเซนที่สุดละเพราะรู้สึกว่ามันคือการทำงานแล้วอะไอเขาเหมือนแบบพยายามที่จะจูนเข้าหาเซนแต่เซนกลับแบบรอบนี้เซนนั่นเป็นคนที่ปฏิเสธอะตอนนั้นหนูแบบจริงๆนะว่าแบบทำไมยูถึงแยกเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวไม่ได้คะเซนก็รู้สึกว่าชอบฉากนี้ด้วย เพราะได้ดูพี่จา ถูกชีวิตจริงอาจจะทำไม่ได้ มันเจ็บเรายังมีปมกับครั้งก่อนที่แฟนเก่า ไม่ใช่ เรายังมีปมกับครั้งเก่าที่แฟนเก่าเราแบบว่าทิ้งเราไปแต่งงานกับผู้ชาย ซีนนั้นก็เหนื่อยค่ะ หนูเหนื่อย เพราะว่าหนูถ่ายซีนอื่นมาแล้วทั้งวัน แล้วมันมาเป็น ใช่ ฉาก ใช่ ดราม่าที่มันแบบพี่หนูหมดแรง ในฉากนั้นคือหนูชอบมากซีนเนี้ยมันเป็นเหมือนซีนการจากที่เราแบบจะบอกลาเขาแล้วนะ เพราะเรารู้สึกว่าแบบกูก็ผิดแหละอะไรอย่างเงี้ยเราคงต้องจากแล้วจริงๆ แต่เราก็รักเธอมากเลยอะสายตาที่สื่อออกไปก็คือตานั้นเลยค่ะหนูชอบมาก ก็ตึงเลยค่ะตึงเลย แล้วก็เป็นอีกฉากหนึ่งเหมือนกันที่คุยกับจ๋าว่าชอบฉากนี้มากๆเลยทั้ง กูร้านนี้หายไปครับไปเจออีกทีนึงอยู่ที่ชายหาดกับพี่วอร์ม เขาไปทำอะไรกันน่ะ เขาไป แฟนคุณกับร้านนี้ไปทำอะไรกัน แฟนผมไปล่วงเกินหญิงสาว ผมก็เลยรู้สึกว่าแบบสิ่งที่ผมรับไม่ได้ เซนไอซีก็วิ่งเข้ามาเพื่อที่จะแบบห้ามวอร์มที่กำลังทำไม่ดีไม่ร้ายคนลานีอยู่ แล้ว จังหวะที่พี่จาวิ่งเข้าไป ขอบคุณนะพี่จา มันแอบผิดคิวนิดนึงไม่รู้ว่าผิดคิวไหมคือแบบจับผลักวอร์มออกไปแล้วดึงลานีไปอย่างเงี้ยคนที่ล่วงแล้วคือหนูกำลังวิ่งเข้ามาคือหนูต้องเป็นคนไปรับลานีแต่ว่าจังหวะนั้นคือมันแรงเกินแล้วจ่าล้มลงไปอะไร ไม่มีใครรับหนูเลยแล้วพี่จะไม่สนใจแล้วกูโมโห พยายามตัดทำไรร้านนี้ จ๋านอนอยู่กับพื้นแล้วหนูวิ่งไม่ทันน่ะหนูรับมันไม่ทันเลยคือจ๋านอนอยู่กับพื้นแล้วก็โอเคไหมคือฉากนั้นถ้าเขาเอาซีนนั้นฉากนั้นตัดไปอ่ะมันคือจริงๆเพราะจ๋าล้มจริงๆถ้าเขาจะเอาคิวนั้นนะ ถ้า คือ เรา เราอย่างเงี้ย รับทันอะ เจ็บไหมอย่างเงี้ยเพราะว่ามันล้มจริง มันจะมีบางคัดที่แบบผมล้มจริงๆ เพราะว่าทรายมันต่างระดับ โดยที่ผมไม่รู้มาก่อนว่าตรงนั้นมันเป็นทรายต่างระดับ พอเราโดนซีต่อย เราตกลงไปอยู่จมกองทรายข้างล่างจริงๆ ได้เห็นว่าตัวไอกับพี่วอร์มคือไม่ได้รักกัน คือหมายถึงว่าตัวไอไม่ได้รักกันแน่ๆ เพราะว่าพอเขามาคุยกับพี่ซีเนี่ยเขาก็ยังรู้สึกผิดว่าถึงแม้ว่าเขาจะอยู่กับพี่วอร์มแต่ในใจเขาก็มีแต่เซนต์มาโดยตลอดอะไรเงี้ยครับ ความแบดคือพี่ไอซ์สุบุรีอ่ะไม่คือเราคือหนูก็ถามพี่ตีว่าแบบคือหนูไม่ต้องไปขอไปอะไรใช่ไหมคือหนูก็เห็นแบบดูเขาดูดแล้วก็แบบว่าไหนว่าจะเลิกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็จบไปพี่ตีก็บอกว่าไม่ต้องขอไม่ต้องไปดูดกับเขาปล่อยให้เขาดูดไป พอเทคนั้นตัดจบปุ๊บเทคต่อมาพี่ตีเดินเข้ามาบอกว่าขอเลย จุดเลยขอเลยจุดเลยใช่ฟิวมันมาเราเอามาสักตัวซิอะไรอย่างเงี้ย โอเคครับทำถูกแล้วโอเค ไม่ฟังกูสิ ไม่ คือตั้งแต่เวิร์กช็อปกันแล้วว่าเราบอกว่าจ๋าว่าดึงเราสุดแรงเลยได้ไหม สิ่งที่จ๋าทำจ๋าดึงได้แค่เนี้ย จ๋า
าดึงหนูได้แค่เนี้ยคือหนูก็แบบจ๋าขอแรงๆเลยแบบแรงๆเลยอย่างเงี้ยจ๋าดึงไง แล้วหนูทำไงไม่กลัวพี่ต้าเจ็บด้วยส่วนหนึ่งแต่ก็แบบก็ลองอ่ะ ได้ไหมทำไมแค่ ไม่ เนี้ อย ยากดึงแรงหนูพี่ต้า คือสุดแรงจ๋าดึงหนูได้แค่เนี้ยหนูก็เลยแบบคือหนูต้องคว้าพี่ให้พี่หยุดลูกบทคือมันต้องคว้าให้หยุด แต่ว่าสิ่งที่จ๋าทำได้คือตามไปร้านนี้มังออเดอร์เค้กเน่า เอ้ยจะเรียกเค้กเงาไม่ได้นะคะนี่มันเป็นเค้กนางเงือกที่ร้านนี้ตั้งใจเก็บไว้ให้ 3 วันเน่าไหม แช่ช่องฟิต อาจจะแบบแค่หนอนขึ้นมาเอ้ย มันเป็นฉากที่เราต้องไปเข้าซีนนั้นที่ว่าเป็นเวิร์กช็อปครั้งสุดท้ายเราเหมือนกับคนมันเยอะมากๆอะค่ะแล้วเหมือน ใช่ อากาศมันไม่ อากาศมัน ถ่าย น้อย เทแล้วเราก็เลยแบบหายใจไม่ออกอะไรเงี้ย แล้วทีนี้เห็นสักพักหนึ่งพี่ต้าเหมือนมาจับแล้วหนูก็หันไป แล้วหนูก็แบบงงพี่ต้าเป็นอะไรวะแล้วพี่ต้าทำได้เฮ้ยไม่ใช่ละแล้วแบบก็ล้มเว้ยแล้วหนูก็แบบเฮ้ยพี่คัดไม่ได้สั่งคัดบอกแป๊บนึงพี่หยุดก่อนพี่ต้าเป็นอะไรไม่รู้ เขาก็ให้หนูพักจริงๆวันนั้นเขาอยากจะให้หนูไปหาหมอแล้วก็ยกของหนูไปเลย ใช่ แต่ว่ามันจะปิดโลแล้ววันนั้นหนูก็เลยแบบ ต้าก็เลยแบบ สู้ ไม่เอาดีกว่า สุดท้าย ก็จะปิดแล้วก็ปิดใช่ก็ปิดไปเลยดีกว่าอะไรเงี้ยใช่มันแค่ แล้วก็หมูกระทะมันมีคนแอบกิน มี มันมีคนแอบกินต่อ กินกับอิ่มอ่ะ ใครเนี่ย มันมีอยู่สองสาวอ่ะ จะมี2 สาวแล้วก็อีก1 สาว ได้เหรอ เคที่ อ๋อ ที่พี่ประชดให้ไงแต่กินจริง แล้วอร่อยเลยแล้วกินจริง สุกไหมน่ะ ฮะ สุกเปล่า สุก อ๋อ ลูกชิ้นเลือกชิ้นให้อยู่ แล้วก็มีพี่ในกองบอกว่า เหลือให้ผมด้วยนะครับ กินเลยลูกกินเต็มที่กินจริงจังเลยแล้วก็กินจริงจังไงคะ ก็จริง กินจริงจังจนหมูหมดเตานั้นจนหมูแห้งแล้วเตานี้คือหมู